บ้านคลองจระเข้ตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรต้องเคลื่อนศพฝากกระแสน้ำไปยังเมนวัดหลังจากฝนตกหนักทำให้แม่น้ำยมล้นตลิ่งและน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตรค่ะส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์น้ำในคลองสาขาของแม่น้ำยมไหลเข้าท่วมพื้นที่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรและเก็บทรัพย์สินขึ้นไปไว้ที่สูงเพราะว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นส่วนรถยนต์ต้องนำมาจอดบนที่สูงเช่นกันที่จังหวัดแพร่น้ำป่าที่หลากเข้าท่วมพื้นที่หลายจุดล่าสุดลดลงเกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะชาวบ้านก็เริ่มทำความสะอาดบ้านเรือนขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสำรวจและฟื้นฟูความเสียหายรวมถึงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดต่อไปส่วนที่จังหวัดน่านค่ะเครื่องสูบน้ำนั้นถูกนำมาติดตั้งประจำจุดเสี่ยงน้ำท่วมแล้วก็มีคำเตือนถึงประชาชนให้ย้ายทรัพย์สินขึ้นไปไว้ที่สูงเพื่อความปลอดภัยด้วยจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงแต่ว่าอีกด้านก็เชื่อว่าฝนตกนั้นจะช่วยทำให้น้ำในเขื่อนเพิ่มขึ้นอย่างเขื่อนแม่กวงอุดมธารามีน้ำเพียง 82 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่า31%ของความจุเท่านั้นและที่จังหวัดตากค่ะเจ้าหน้าที่เตือนผู้ใช้เส้นทางตากแม่สอดเนื่องจากฝนตกทำให้ถนนลื่นประกอบกับเส้นทางกำลังก่อสร้างอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งส่วนที่ภาคอีสานค่ะชาวอำเภอเชียงขวัญจังหวัด101ช่วยกันกั้นกระสอบทรายริมถนนสาย101เชียงขวัญเพื่อลดผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วก็ปักป้ายแจ้งเตือนรถขนาดเล็กห้ามสัญจรผ่านเจ้าหน้าที่บอกว่าถนนนั้นถูกน้ำชีไหลเข้าท่วมอยู่ก่อนแล้วเมื่อมีอิทธิพลของพายุทกสุรีก็ทำให้น้ำไม่ลดระดับลงขณะที่ประตูทั้ง 14 บานของเขื่อนหัวนาอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษยังเปิดเพื่อระบายน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนอย่างต่อเนื่องค่ะและลดผลกระทบน้ำท่วมนาข้าวในพื้นที่เหนือเขื่อนด้วยแต่ว่าอิทธิพลของพายุทกสุรีก็ส่งผลดีต่อน้ำในเขื่อนหลักทั้ง 5 แห่งของจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะเขื่อนลำตะคองที่มีน้ำเหลือเพียง35%ของความจุเท่านั้นส่วนแม่น้ำโขงระดับน้ำที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายขณะนี้อยู่ที่9 เมตร 49 เซนติเมตรค่ะยังอยู่ห่างจากตลิ่งอีก 2 เมตรหลังมีฝนตกหนักเจ้าหน้าที่ก็เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงและติดตั้งเครื่องสูบน้ำ 12 เครื่องในเขตเทศบาลเพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันในเขตเศรษฐกิจชั้นใน